ผมนายคงกิจสมคิดปวส1อิเล็กอุตสาหกรรมกลุ่ม4นะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอวงจรเตือนภายในรถด้วยบอร์ด Arduino นะครับกดสวิตช์ที่1ก็จะแทนด้วยประตูด้านซ้ายเปิดนะครับมันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับกดสวิตช์ที่2กดแทนด้วยประตูด้านขวานะครับถ้าเปิดประตูพร้อมกันมันก็จะสลับด้านอย่างนี้นะครับถ้าสมมติเราปิดประตูเสร็จแล้วเราเดินห่างออกจากรถปุ๊บถ้ามีการเคลื่อนไหวในรถจะมีอยู่3ระดับครับอันนี้คือ1เมตรครับไฟ LED อาจจะไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับ2เมตรครับแล้วก็3เมตรครับครับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ